คงไม่มีใครคาดคิดว่าซูเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดที่มีรายได้ร้อยล้านพันล้านต่อปีนั้นเคยทำอาชีพที่ดูธรรมดามากถ้าเทียบกับชีวิตปัจจุบันของพวกเขาซึ่งหรูหราสุดๆนั่นแสดงให้เห็นว่ากว่าจะก้าวมาประสบความสำเร็จหนทางนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่ใครหลายคนคิดเอาไว้มาดูว่าดาราคนโปรดของคุณเคยทำอาชีพอะไรมาก่อนใน10 คนดังที่มีงานน่าแปลกใจก่อนที่พวกเขาจะมีชื่อเสียงมาเริ่มต้นกันด้วยคนแรกนะครับแบรด พิตต์หลังจากเรียนจบวารสารจาก University of Missouri เขาก็ย้ายไปอยู่ LA เพื่อหาช่องทางก้าวสู่นักแสดงแต่ก่อนประสบความสำเร็จเขาต้องทำงานเป็นเด็กส่งตู้เย็นนักเต้นระบำเปลือยหรือแม้กระทั่งสวมชุดมัสคอตไก่จากร้านเอลโพโลโลโก้คนต่อมานะครับคานเย่ เวสต์ก่อนจะมาเป็นเจ้าพ่อแฟชั่นสนีกเกอร์อย่างทุกวันนี้สมัยมัธยมเขาเคยเป็นเด็กพับผ้าในร้านเสื้อผ้าแก๊ปมาก่อนโดยเขาระบายความรู้สึกในช่วงเวลานั้นไว้ในเนื้อเพลงอัลบั้ม The College Dropout ของเขาด้วยคนถัดมาครับรู้จักกันดีจอห์นนี่ เดปหนุ่มติสผู้นี้เคยเป็นพนักงานขายทางโทรศัพท์มาก่อนซึ่งสินค้าของเขาคือปากกาลูกลื่นเทคนิคของเขาคือการดัดเสียงให้ดูน่าตื่นเต้นเพื่อที่จะให้คนปลายสายหลงกลอย่างเช่นขอแสดงความยินดีที่คุณจะได้รางวัลเป็นตั๋วเครื่องบินเดินทางไปกรีซเพียงแค่ซื้อปากกาลูกลื่นของเราเท่านั้นประมาณนี้แหละครับมาต่อกันที่เจอราร์ด บัตเลอร์นะครับก่อนจะมาเป็นกษัตริย์ลีโอไนดัสเจอราร์ด บัตเลอร์เคยทำงานเกี่ยวกับบริษัทกฎหมายตามที่เรียนจบมาได้สักพักแล้วรู้สึกไม่ใช่ตัวเองจึงลาออกแล้วเดินตามทางอาชีพนักแสดงตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาครับจอร์จ คลูนี่ครับตอนอายุ 16 จอร์จโดนไล่ออกจากทีมเบสบอลซินซินเนติเรสจากนั้นไปเรียนต่อในสาขาวิทยุโทรทัศน์เพื่อเป็นนักข่าวแต่สุดท้ายก็ลาออกจากโรงเรียนและทำงานหลายอาชีพตั้งแต่เซลล์ขายรองเท้าจนไปถึงคนงานฟาร์มยาสูบก่อนจะมุ่งหน้าเข้าสู่ LA จนเป็นซุปตาร์อย่างทุกวันนี้แอสตัน คุชเชอร์แอสตันถือว่าเป็นชายที่มีหัวดี IQ สูงคนหนึ่งของฮอลลีวูดเขาเคยเรียนสาขาวิศวกรรมการแพทย์จากมหาวิทยาลัยไอโอวาแต่ลาออกกลางคันเพื่อมาเป็นนายแบบแต่ก็ต้องทำอาชีพอื่นดำรงชีวิตไปด้วยซึ่งอาชีพนั้นคือคนกวาดฝุ่นทำความสะอาดโรงงานรวมถึงการขายเลือดเพื่อเป็นรายได้พิเศษอีกด้วยคนต่อมานี่ก็สุดๆเหมือนกันนะครับกับทอม ครูซพระเอกสุดหล่อรุ่นใหญ่คนนี้ไม่น่าเชื่อว่าเคยเป็นเด็กยกกระเป๋าในโรงแรมมาก่อนยังไม่พอนะครับเขายังเคยตัดสินใจที่จะเดินทางไปซินซินเนติเพื่อที่จะเป็นนักบวชโดยเฉพาะอีกด้วยมากันที่คนสุดท้ายของฝ่ายชายครับกับแอนดรู กาฟิลด์แอนดรูเคยรับจ้างตัดหญ้าหน้าบ้านให้กับพ่อแม่ของเขาจากนั้นก็ไปเป็นบาริสต้าในร้านกาแฟสตาร์บัคก่อนจะได้เห็นเขาในหนังเรื่องต่างๆรวมถึงสไปเดอร์แมนด้วยนั่นเองครับคนที่9ครับแองเจลิน่า โจลี่ตัวแม่ของวงการมาแปลกสักหน่อยมันเกิดจากความรู้สึกผิดหวังกับงานศพของคุณปู่เธอจึงไปเข้าคอร์สวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับศพเพื่อศึกษาจริงจังแต่โชคดีที่เธอยังเรียนไม่จบคอร์สและเข้าวงการบันเทิงเสียก่อนในวัย 16 ปีนั่นเองมากันที่คนสุดท้ายครับชาลิส เทลอนดาราสาวสวยเจ้าบทบาทเมื่อตอนยังเด็กเธอเป็นนักร้องเปิดหมวกมาก่อนและช่วยพ่อแม่ทำงานในฟาร์มสัตว์ตอนอายุ 16 ก่อนจะถูกโมเดลลิ่งจับเข้าสังกัดจนเป็นดาวฮอลลีวูดในเวลาถัดมาจบไปแล้วนะครับกับ10 คนดังที่มีงานน่าแปลกใจก่อนที่พวกเขาจะมีชื่อเสียงหากชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับและตอนนี้ไลน์แมนมีแฟนเพจแล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยล่ะแล้วก็กลับมาติดตามชมกับรายการแล่หนังได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับงานแล้วจะมีกี่งานแล้วจะมีกี่งานเชิญโยนมาให้ผมจะเป็นคนสู้งานและไม่เคยท้อถอยไม่เคยเกียจคร้านวันแล้วจะมีกี่เดือนแล้วจะมีกี่ปีแล้วก็ไม่เคยมีพัก